จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉันจะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับมาอยู่กับช่อง The Rush Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมซีรีส์ The Gifted นะครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่2แล้วนะครับผม Graduation นะครับก็ต้องบอกว่าตัวอย่างเนี่ยได้ปล่อยออกมาให้เห็นแล้วโอ้โหซึ่งแบบว่าหลายๆคนก็คงจะได้ดูแล้วนะครับผมแล้วมันก็แบบว่าคือเป็นอะไรที่เป็นภาคต่อที่มันค่อนข้างที่จะน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะเขาเนี่ยจะออกอากาศให้เราได้ดูเต็มๆนะครับผมในวันที่6กันยายนนี้นะครับวันอาทิตย์นะก็รอดูกันเลยนะครับจากตัวอย่างเนี่ยมีอะไรให้เราได้เห็นมากมายเลยเดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์ช็อตต่อช็อตเลยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยกันนะครับเริ่มต้นจากในตัวอย่างเลยนะครับผมเราจะเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งที่เอาผ้าเนี่ยปิดหน้าปิดตานะครับผมแล้วก็เอาสีสเปรย์เนี่ยมาพ่นที่ป้ายของผอ.สุพจน์นะครับแล้วก็เขียนว่าฟักกิฟเต็ดประมาณว่าน่าจะเป็นนักเรียนธรรมดาเนี่ยเขาต่อต้านอาจจะมีการแบ่งชนชั้นของนักเรียนธรรมดากับนักเรียนกิฟต์นะครับซึ่งมันก็เป็นปมอะไรที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ภาคแรกอยู่แล้วที่นักเรียนธรรมดาเนี่ยจะมองว่าทำไมนักเรียนกิฟต์เนี่ยถึงได้มีสิทธิพิเศษมากกว่านักเรียนธรรมดานั่นเองนะครับผมอันนี้ทางนักเรียนเนี่ยก็อาจจะออกมาต่อต้านทั้งผอ.และทางนักเรียนกิฟต์ด้วยความพ่ายแพ้สำหรับบางคนซึ่งถ้าย้อนไปในซีซั่นแรกนะครับผมตัวของแปงเนี่ยที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงระบบที่มันไม่ยุติธรรมสำหรับนักเรียนด้วยกันเองเนี่ยเขาก็ทำไม่สำเร็จนะครับผมซีซั่นนี้เขาบอกว่ามันคือจุดจบนะครับแล้วก็เปิดมาในฉากที่มีเข็มกัดของนักเรียนกิฟต์เนี่ยตกอยู่ที่พื้นน่าจะมีนักเรียนกิฟต์เนี่ยทำตกเอาไว้นะครับผมแล้วก็มีนักเรียนใหม่คนนึงเนี่ยเก็บขึ้นมาผมจะขอเรียกนักเรียนใหม่คนนี้ว่าน้องกระเป๋าขาวแล้วกันนะครับแต่สำหรับพวกเขาและภาพเนี่ยก็จะย้อนไปให้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเหลือใครกันบ้างนะครับผมคู่แรกเลยนะครับผมฝาแฝดแจ็คกับโจนะครับผมกรณ์มนโอมปุณแคร์เวฟแล้วก็แปงแต่เราสังเกตไหมว่ามีใครคนหนึ่งหายไปนะครับนั่นก็คือน้ำตาลนั่นเองนะที่รับบทโดยลิลลี่อภิชยานะครับซึ่งในซีซั่นนี้เนี่ยน่าจะติดภารกิจนะครับผมไม่สามารถมาถ่ายทำได้ก็เลยไม่มีบทของน้ำตาลนะในเรื่องอาจจะกล่าวถึงว่าทำไมเนี่ยน้ำตาลถึงหายไปนะครับซึ่งในซีซั่นแรกเนี่ยแม่ของเธอเนี่ยไม่อยากให้เธอเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้อยู่แล้วอาจจะเป็นแบบน้ำตาลต้องไปเรียนที่อื่นแม่พาไปเรียนที่อื่นหรือเปล่าอันนี้เราต้องรอติดตามแล้วภาพก็ตัดมาที่แปลงนะครับผมที่มีคำพูดของผอ.สุพจน์เนี่ยบอกว่าคุณต้องแกร่งมากกว่านี้ถึงจะควบคุมทุกคนได้ซึ่งถ้าใครจำได้ในตอนท้ายเนี่ยคือแปลงเนี่ยเขาเนี่ยความทรงจำบางส่วนเนี่ยกลับมาแล้วนะแล้วเขาเนี่ยก็กลับมาที่ห้องกิฟต์นะครับผมซึ่งเขาก็ไปดูวิดีโอที่เขาเนี่ยเคยพูดไว้ว่าถ้าคุณได้ดูคลิปนี้เนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยพ่ายแพ้แล้วแปลงก็กลับมาที่ห้องกิฟต์จนได้นะครับผมแล้วตัวเวฟเนี่ยก็บอกว่ามาได้สักทีนะปล่อยให้รอตั้งนานซึ่งครั้งนี้เนี่ยแปลงกับเวฟเนี่ยคงไม่ได้สู้กับผอ.แค่2คนครับแน่นอนว่าเขาต้องพากลุ่มแก๊งเดอะกิฟต์ของเขาเนี่ยทุกคนนะครับผมไปร่วมต่อต้านผอ.ด้วยแล้วก็มีฉากที่เวฟเนี่ยเขาบอกว่าในเมื่อมีการสอบวัดระดับเราเนี่ยก็ต้องกลับมาทำตามแผนเดิมนะครับผมแล้วทุกคนเนี่ยก็เริ่มแผนการกันซึ่งในซีซั่นนี้เนี่ยการสอบวัดระดับครั้งนี้เนี่ยเหมือนทางโรงเรียนนะครับเขาเนี่ยจะไม่ได้หานักเรียนกิฟต์เนี่ยรุ่นใหม่แต่เป็นรุ่นพี่นะครับผมก็คือพวกเขาเองนี่แหละดูจากมือที่เปิดสัญญาณเสียงเนี่ยออกไปนะครับเหมือนจะเป็นมือของเด็กวัยรุ่นนี่แหละก็ต้องเป็นหนึ่งในกลุ่มของพวกเขานะครับผมแล้วก็มีจอโน้ตบุ๊กเนี่ยที่อยู่ข้างๆอันนี้น่าจะเป็นฝีมือเวฟหรือเปล่าที่ปล่อยขึ้นเพื่อตามหา The Gifted รุ่นใหม่นะครับผมซึ่งนักเรียนที่มีพลังกิฟต์เนี่ยในซีซั่นนี้นะครับผมจะมาใหม่3คนนะซึ่งจะมีน้องผู้หญิงคนนึงนะครับผมที่ทำผมเหมือนปามี่ผมขอเรียกแทนตัวน้องว่าน้องปามี่แล้วกันนะครับและอีก1คนก็คือน้องแว่นผมขอเรียกน้องคนนี้ว่าน้องแว่นเลยนะครับและอีก1คนก็คือน้องกระเป๋าขาวนะครับผมจากต้นเรื่องที่เราเห็นเขาหยิบเข็มขึ้นมาและน้องกระเป๋าขาวเนี่ยก็เข้ามาที่ห้องกิฟต์นะครับผมแล้วก็บอกทุกคนว่าสิ่งที่พี่กำลังทำเนี่ยมันทำลายความฝันของผมแล้วก็คนอื่นซึ่งน่าจะ
จะประมาณว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามานะครับผมเขาก็ไม่อยากที่จะมาร่วมต่อต้านผอ.อะไรแบบนี้นะมันดูเหมือนแบบมันทำลายระบบของโรงเรียนนะครับผมคือยังมีคนที่ยังไม่เข้าใจอยู่พวกเขาใหม่อยู่ไงยังไม่เข้าใจนะครับและแปงเนี่ยเขาก็บอกว่านายไม่ต้องห่วงแปงก็กำลังเอื้อมมือนะที่จะไปจับน้องเขาเหมือนแบบว่าจะไปจับถ้าคือพลังวิเศษของแปงก็คือถ้าจับใครแล้วพูดเนี่ยคือทุกคนก็ต้องทำตามแต่แปงเลือกที่จะไม่ทำนะครับผมเขาก็หยุดชะงักเอาไว้ที่จะไม่ทำซึ่งคนอื่นเนี่ยก็ลุ้นว่าเฮ้ยแปงจะทำหรือไม่ทำนะครับแปงก็บอกว่าถ้ากูทำแบบนั้นเนี่ยกูก็ไม่ต่างอะไรจากผอ.นะครับซึ่งผอ.เนี่ยก็ใช้วิธีนี้กับนักเรียนของตัวเองมาตลอดนะครับตัดมาที่ฝั่งของผอ.กันบ้างนะครับผมผอ.เนี่ยตอนนี้เขาก็กำลังคุยกับทางกระทรวงนะครับผมซึ่งในภาคแรกก็เห็นอยู่แล้วว่าทางกระทรวงเนี่ยก็รู้เห็นเกี่ยวกับการทดลองเด็กกีฟด้วยนะครับผอ.เนี่ยบอกว่าทางกระทรวงเนี่ยต้องการที่จะต่อรองและสุดท้ายเนี่ยก็ลงเอยด้วยการนำฝ่ายวิชาการคนใหม่เนี่ยเข้ามาในโรงเรียนนะครับซึ่งฝ่ายวิชาการคนใหม่เนี่ยก็รับบทโดยโดนัทนะครับผมน่าจะมาแทนบทของครูรัตดานะที่ลาออกไปนะครับแล้วก็มีฉากที่ฝ่ายวิชาการคนใหม่เนี่ยคุยกับปุณนะครับผมแล้วก็บอกปุณว่าเคยตั้งคำถามไหมว่าพวกเขาเนี่ยมีศักยภาพเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำของเธอหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าฝ่ายวิชาการคนใหม่คนนี้เนี่ยต้องการที่จะปั่นหัวปุณหรือเปล่าเพราะปัจจุบันเนี่ยแปลงเนี่ยจะเป็นผู้นำในการคิดที่จะต่อต้านผอ.นะครับซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มนักเรียนกิฟต์นั่นเองแหละไม่รู้ว่าฝ่ายวิชาการเนี่ยต้องการที่จะมาปั่นหัวให้ปุณเนี่ยแตกแยกกับเพื่อนเรื่องการเป็นผู้นำหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นแผนของฝ่ายวิชาการคนใหม่ก็เป็นได้นะครับแต่มาที่ฉากนักเรียนกิฟต์รุ่นใหม่กันบ้างนะครับผมน้องปามี่เนี่ยกำลังเข้ามาค้นห้องพักของอาจารย์อันนี้ถ้าใครเนี่ยได้ดูตัวอย่างเล็กๆในเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับจะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยเข้ามาขโมยข้อสอบซึ่งก็คล้ายๆกับต้นเรื่องของในซีซั่นแรกเลยที่แปงเนี่ยเข้ามาขโมยข้อสอบนะครับซึ่งตัวของน้องกระเป๋าขาวเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะร่วมมือด้วยนะแต่น้องปามี่เนี่ยเขามีความคิดนะครับผมที่จะร่วมมือและต่อต้านผอ.เช่นเดียวกับพวกนักเรียนกิฟต์รุ่นพี่นะครับเขาก็บอกว่าไม่ใช่เราเนี่ยไม่อยากทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ผู้ใหญ่เนี่ยบีบบังคับเราเองต่างหากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายและสุดท้ายเนี่ยน้องกระเป๋าขาวเนี่ยก็เข้ามาร่วมกับรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนๆนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่ต่อต้านนะครับผมสุดท้ายเนี่ยก็มาจับมือกับรุ่นพี่และร่วมปฏิวัติไปด้วยกันตัดมาที่ฝ่ายวิชาการคนใหม่อีกแล้วซึ่งคนนี้เนี่ยน่าจะมีอะไรนะครับผมเธออาจจะไม่มีพลังกิฟต์ก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เหมือนพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างเธอบอกว่าเราทุกคนเนี่ยต่างก็ต้องยืนบนความถูกต้องใช่ไหมคะและเธอเนี่ยก็เหมือนฉีดสารอะไรบางอย่างลงไปในน้ำเหมือนจะทดลองอะไรบางอย่างนะครับผมซึ่งมันเป็นสารสีแดงๆอะไรเนี่ยแล้วก็ตัดมาที่ฉากหนึ่งที่มีไฟเนี่ยกำลังลุกขวดใสๆอะไรบางอย่างนะครับผมอาจจะเป็นการทำลายยาที่เธอทดลองหรือทำลายอะไรบางอย่างนะฮะทุกคนต้องเลือกเดินคราวนี้ตัวอย่างให้เราได้เห็นครูปอมนะครับผมซึ่งอยู่มาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วครูปอมเนี่ยมาหาแปลงนะครับผมแล้วบอกว่าทำไมเธอจำได้แล้วไม่บอกครูปอมเนี่ยบอกแปลงว่าทำไมจำได้แล้วไม่บอกครูถ้าใครจำได้ในซีซั่นแรกเนี่ยเป็นคนที่ถูกผอ.เนี่ยบังคับให้ลบความจำของแปงนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยากทำนะแปงก็บอกว่าครูเนี่ยอย่ามาขวางทางผมดีกว่าคนละเส้นทางฉากต่อมาครับเป็นฉากที่น้องกระเป๋าขาวเนี่ยกำลังจับหัวตัวเองอยู่ซึ่งผมสังเกตว่าในตัวอย่างเนี่ยเหมือนจะสื่อให้เห็นว่าน้องกระเป๋าขาวเนี่ยมีความสามารถในการนึกอดีตได้เหมือนกับน้ำตาลอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะครับผมคือเขาเนี่ยรู้สึกว่าในเรื่องเนี่ยเขาจะปวดหัวอยู่บ่อยครั้งนะครับและฉากนี้เนี่ยเขากำลังจับหัวของตัวเองพอจับหัวของตัวเองเนี่ยแล้วเขารู้สึกปวดหัวและภาพของเขาเนี่ยก็ย้อนไปนึกถึงน้องปามี่ในอดีตนะครับซึ่งเขาไม่ได้ปวดหัวครั้งนี้แค่ครั้งเดียวนะเพราะว่าฉากอีกฉากหนึ่งเป็นฉากที่เขาปวดหัวแล้วก็ล้มลงไปนอนเลยซึ่งนี่น่าจะเป็นความสามารถของน้องกระเป๋าขาวนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเนี่ยย้อนอดีตได้เหมือนน้ำตาลหรือเปล่าแต่น้ำตาลเนี่ยคือต้องสัมผัสสิ่งของนั้นนะครับอันนี้อาจจะเหนือกว่าแบบนึกได้เองเลยหรือเปล่านะแต่มาที่ฉากคู่ซีครับผมจะซีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอย่างเวฟกับแปงนะครับซีซั่นก่อนนี่คือก็จะฆ่ากันตายอยู่แล้วซีซั่นนี้ก็มาทะเลาะกันอีกแล้วนะครับผมเวฟกับแปงเนี่ยก็ถกเถียงกันแปงเขาบอกว่ากูอยากทำในสิ่งที่มันถูกต้องเวฟเขาบอกว่าความถูกต้องเหี้ยอะไรล่ะทำให้คนอื่นเนี่ยเจ็บปวดเหมือนทั้งคู่เนี่ยจะแบบว่าไม่ลงรอยกันอีกแล้วนะครับแล้วภาพก็ตัดมาในฉากที่กรนะครับผมคือเหมือนแบบโดนอะไรมาอ่วมเลยหรือเขาไม่ได้นอนหรือศักยภาพของเขาเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าคือกรเนี่ยศักยภาพของเขาคือไม่นอนเลยคือเขาไม่ต้องนอนอันนี้คือเขาไม่ได้นอนนานหรือเปล่าหรือเขาโดนใครกระทืบมาหน้าตาบวมขนาดนี้นะครับผม
แล้วก็ตัดมาที่น้องแว่นนะครับผมซึ่งเราก็ยังไม่ทราบนะว่าความสามารถของเหล่ากิฟเต็ดรุ่นใหม่เนี่ยเขามีความสามารถอะไรบ้างมีฉากที่น้องแว่นนะครับผมเขาเนี่ยจับหัวนักเรียนอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็พยายามจะทำอะไรบางอย่างความสามารถของเขาเนี่ยคืออะไรอันนี้เราต้องรอดูนะแต่ว่าที่แขนของเขาถ้าสังเกตดีๆเขามีผ้าสีแดงรัดที่แขนนะครับผมเหมือนว่าน้องเขาเป็นกรรมการนักเรียนหรือเปล่าถ้าใครเนี่ยเคยดูในหนังสั้นนะครับผมนักเรียนพลังกิฟที่เป็นหนังสั้นก่อนเวอร์ชั่นซีซั่นแรกเนี่ยในเวอร์ชันนั้นนะครับผมที่เป็นหนังสั้นเนี่ยจะมีกลุ่มที่เป็นกรรมการนักเรียนด้วยซึ่งกลุ่มกรรมการนักเรียนเนี่ยความสามารถของเขาก็จะมีความสามารถหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบตัวแข็งแรงมากหรือว่าลอกเลียนแบบศักยภาพของคนอื่นนะครับผมแต่ว่าเราไม่รู้ว่าน้องแว่นเนี่ยความสามารถของเขาคืออะไรนะครับซึ่งเราก็เห็นในภาพตัวอย่างว่าซีซั่นนี้เนี่ยก็มีการเสียน้ำตากันอยู่เหมือนกันและในตอนท้ายเลยเป็นอะไรที่พีคมากๆนะมันย้อนไปโหตั้งแต่สมัยที่ผอ.สุพจน์เนี่ยเป็นนักเรียนครับมันจะมีฉากที่เหมือนเป็นผอ.คนเก่าอ่ะเขานั่งอ่านประวัติของผอ.สุพจน์ตอนหนุ่มๆอยู่ซึ่งคนที่มารับบทผอ.สุพจน์ตอนหนุ่มๆนี่ก็คือลีนั่นเองโอ้โหอย่างหล่อแล้วผอ.คนเก่าเนี่ยเขาก็บอกว่าผลการตรวจร่างกายเนี่ยบ่งชี้ให้เห็นว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะแล้วมันจะมีในตัวอย่างช็อตหนึ่งนะครับผมเป็นฉากที่ผอ.เนี่ยเหมือนจะจับคนเนี่ยมามัดไว้แล้วก็ต่อยหน้านะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะสื่อให้เราเห็นว่าผอ.คนเก่าก็เคยทำแบบนี้กับนักเรียนหรือเปล่าเขาก็เคยทดลองแบบนี้กับนักเรียนมาก่อนและผอ.สุพจน์เนี่ยก็อาจจะเคยถูกทดลองมาแบบเดียวกับที่เขาทำกับนักเรียนของเขาณปัจจุบันก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับถ้าใครเนี่ยได้เห็นภาพปกนะครับผมแล้วก็จะมีอยู่ตรงมุมล่างขวาน่ะมันเป็นอีโม่งดำครับผมคือไปสังเกตดีๆนะมีโม่งดำอยู่ซึ่งอันนี้เป็นตัวละครลับซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นใครนะครับผมอาจจะแบบว่าเป็นตัวละครใหม่ที่มาเปิดปมหรือมาช่วยหรือจะเป็นตัวร้ายที่แบบร้ายสุดขั้วเลยอันนี้เราไม่รู้อาจจะร้ายกว่าผอ.สุพจน์ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องติดตามอาจจะไม่ได้อะไรกับการวิเคราะห์นี้นะครับผมเพราะว่าผมก็วิเคราะห์ไปตามที่เห็นนะและถ้าพวกคุณนะมีความคิดที่แตกต่างหรือมีอะไรที่จะมาแชร์กันมากกว่านี้หรือคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูเลยครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าผมพูดตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป